สวัสดีครับนักศึกษาปฏิบัติการที่ 5การวัดค่าการนำไฟฟ้าวันนี้มีวัตถุประสงค์2ข้อนะครับก็คือข้อ1เพื่อศึกษาการนำไฟฟ้าของสารละลายอิเล็กโทรไลต์ก็คือว่าสารเหล่านี้จะแตกตัวให้ไอออนบวกแล้วก็ไอออนลบข้อ2ก็คือเพื่อหาค่า Ka ของกรดอะซิติกซึ่งเป็นกรดอ่อนอันนี้เป็นทฤษฎีนะก็เดี๋ยวครูจะขอพูดคร่าวๆแล้วกันเพราะว่าเราจะได้เรียนในเลคเชอร์วิชา203226อีกทีนะค่าการนำไฟฟ้าเนี่ยเราใช้สัญลักษณ์เป็นตัว L ใหญ่นะตัว L ใหญ่นะครับซึ่งแปรผกผันกับค่าความต้านทานค่าการนำไฟฟ้านี้ขึ้นกับจำนวนไอออนถ้าจำนวนมากก็ค่าการนำไฟฟ้าก็มากไปด้วยแล้วก็ถ้าความเร็วไอออนนะ ionic velocity คือความเร็วไอออนถ้าเกิดว่ามีค่ามากค่าการนำไฟฟ้าก็จะมากไปด้วยนะแปรผันตรงกันผลของอุณหภูมิถ้าเกิดว่าอุณหภูมิเพิ่มนะสุดท้ายก็จะได้ว่ามันก็จะมีค่าการนำไฟฟ้าที่มากขึ้นนะจึงจำเป็นที่จะต้องบันทึกค่าอุณหภูมิในการทดลองด้วยนะครับเพราะว่ามีสิ่งสำคัญอุณหภูมิเพิ่มทำให้ค่าการนำไฟฟ้าเพิ่มขึ้นตามไปด้วยส่วนที่เราจะใช้ในการคำนวณวันนี้ก็จะเป็นส่วนนี้เลยนะที่ตีกรอบสีเหลืองไว้สีแดงตรงนี้นะแลมด้าเท่ากับแคปป้าส่วนพันซีเคตัวนี้เรียกว่าเป็นแคปป้า C คือความเข้มข้นหน่วยเป็นโมลาร์นั่นเองตัวนี้คือโมลาร์นะความเข้มข้นแล้วก็แคปป้าทีนี้แลมด้าคืออะไรแลมด้าคือโมลการนำไฟฟ้านักศึกษาจะเห็นคำว่าโมลนะมีคำว่าโมลเข้ามานะเมื่อสไลด์เมื่อกี้ตัว L เห็นไหม L คือค่าการนำไฟฟ้านะค่าการนำไฟฟ้าแต่นี้ถ้าเกิดว่ามีคำว่าโมลหรือตัวแลมด้าเนี่ยเนาะนะครับโมลจะเป็นตัวแลมด้าเนาะตัวใหญ่แหลมๆตรงนี้เรียกว่าเป็นแลมด้านะเหมือนกับความยาวคลื่นนะ K เนี่ยแคปป้าเนี่ยนะเป็นค่าการนำไฟฟ้าเฉพาะภาษาอังกฤษคือ specific conductance K คือ L เซตานะ L คือค่าการนำไฟฟ้าเซตาคือค่าที่ของเซลล์ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราแทน K เท่ากับ L เซตาลงไปตรงนี้นักศึกษาก็จะได้ว่าแลมด้าเท่ากับ L เซตาส่วนพันสี่ก็คือกรอบสีเหลืองตรงนี้นี่เองนะครับโดยที่เซตาหน่วยเป็น1ส่วนเมตรหรือว่าเปอร์เมตรเนาะแล้วก็ L หน่วยเป็นซีเมนคืออะไรซีเมนก็คือ1ส่วนโอห์มนั่นเองนะเราจะใช้สมการนี้นะในการซึ่งเขาเรียกว่าเป็น de Broglie-Onsager นะครับเป็นสมการเนี่ยที่ใช้ในการพลอตกราฟสำหรับแลบวันนี้ด้วยก็คือจะให้แกน y ตรงนี้ตัวแลมด้าแล้วก็แกน x เป็นรากที่2ของความเข้มข้นเดี๋ยวนักศึกษาจะได้เห็นอีกทีนะ a b ก็ข้างที่แลมด้าศูนย์คืออะไรอันนี้คือตัวใหม่เนาะเรายังไม่ได้เคยเจอมาก่อนคือมวลการนำไฟฟ้านะแลมด้าคือมวลการนำไฟฟ้าเนาะแต่ว่าตัวที่ห้อยศูนย์นี้ครับก็คือจะเป็นที่ความเข้มข้นต่ำมากๆต่ำสุดๆเลย c ความเข้มข้นลู่เข้าสู่เลขศูนย์นะการหาค่าแลมด้าศูนย์ก็คือนักศึกษาก็พลอตกราฟนะครับกราฟระหว่างตัวแลมด้าโมลการนำไฟฟ้าเนาะแลมด้าคือมวลการนำไฟฟ้ากับรากที่2ของความเข้มข้นนักศึกษาจะเห็นว่าแลมด้าศูนย์เนี่ยจะหาได้จากไหนก็คือจุดตัดแกน y นั่นเองเนาะนักศึกษาเห็นแดงๆ2จุดนี้เนาะอันนี้คือจุดตัดแกน y ก็คือเป็นค่าแลมด้าศูนย์อันนี้เป็นเส้นกราฟอันนี้เป็นกลมๆนี่คือจุดข้อมูลนะแล้วก็เราก็ลากเส้น smooth curve ให้มันเป็นแนวโน้มหลังจากนั้นลากมาตัดแกน y จุดตัดนี่แหละนะครับจะเป็นค่าแลมดาศูนย์ของอิเล็กโทรไลต์นั้นๆซึ่งนักศึกษาจะเห็นว่าตัวพระเอกของเราเป็นไงพระเอกของเราคือตัวกรดอะซิติกกรดอ่อนตัวนี้นักศึกษาจะพบว่าค่ามันไปครับมันไม่ได้ตัดแกน y นะมันเหมือนกับว่าจะขนานกับแกน y ไปเรื่อยๆดังนั้นถ้าเกิดว่ามันขนานกันเนี่ยนักศึกษาเห็นว่ามันขนานกันเนาะเราก็จะหาค่าแลมดาศูนย์ของกรดอะซิติกไม่ได้จากกราฟนะเพราะว่ามันไม่มีจุดตัดเนาะนักศึกษาเห็นว่ามันขนานกันไปนะครับประมาณนี้ดังนั้นการหาค่าแลมดาศูนย์ของกรดอะซิติกเราจะต้องใช้สมการตรงนี้เลยนะครับที่ครูวงซึ่งถ้าเกิดนักศึกษาดูในหนังสือจะพบว่าเป็นสมการที่ 5.4 เขาทำยังไงก็คือว่าเอาค่าแลมดาศูนย์ของสาร3ตัวที่ทราบค่านะไฮโดรคลอริกเห็นไหมครับมีจุดตัดแกน y แล้วก็โซเดียมอะซิเตตนักศึกษาพอดกราฟวันนี้จะพบว่ามันจะมีจุดตัดแกนนะที่ไหนสักที่หนึ่งเนาะแล้วก็โซเดียมคลอไรด์นะครับนักศึกษาเอาค่า
แลมดาส่วนของสาร3ตัวนี้อิเล็กโทรไลต์3ตัวนี้มาบวกมาลบกันจะได้ค่าแลมดาส่วนของกรดอะซิติกโอเคนะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นท่านนี้นะครับคอร์รอชได้คิดไว้ได้อธิบายสมการนี้ไว้นะครับการหาค่า Ka ของกรดอะซิติกเราจะได้ใช้สูตรอันนี้ในการเขียนรายงานของเราด้วยสำหรับแลบบนนี้แลมดาคืออะไรครับคือ degree of ionization ก็คือว่าองศาการแตกตัวแปลตรงๆเลยเนาะองศาการแตกตัวก็คือตัวอัลฟาคืออะไรอัลฟาคือมวลกำลังไฟฟ้าหารด้วยมวลกำลังไฟฟ้าที่สภาวะเจือจางสุดๆแลมดาศูนย์คือเจือจางสุดๆเลยนะเจือจางมากๆนักศึกษาก็ใช้กรดอ่อนนะครับอันนี้กรดอ่อน Ha เขียนสมดุลไอออนได้เป็นแบบนี้สมการการหาค่า Ka เป็นแบบนี้ในเลคเชอร์จะมีเนาะไม่ต้องกังวลนะครับสุดท้ายจะได้เป็นสมการ 5.9 และ 5.9 นี้ก็คือสมการที่ 5.10 นั่นเองจัดรูปใหม่เฉยๆนะครับได้เป็นสมการที่ตีกรอบสีแดงตรงนี้อันนี้แหละเราจะใช้ในการพล็อตกราฟเขียนรายงานวันนี้นะนักศึกษาจะให้ตรงนี้เลยเห็นไหมเขาบอกว่าตรงนี้พล็อตเทียบกันโดยที่นักศึกษาดูจากตรงนี้นะให้ตัวนี้เป็นแกน y แล้วก็ที่วงตัวนี้เป็นแกน x ดังนั้นนักศึกษาจะได้ว่าความชันนะก็คือ1นะครับ1ส่วน Ka แลมดา0กำลัง2ความชันคงให้เป็นตัว m ก็แล้วกันนะแล้วก็ mx บวก c นะสีส้มตัวนี้ก็เป็นตัว c นะครับนักศึกษาเห็นไหมครับ y เท่ากับ mx บวก c ตัวนี้จะเป็นสมการเส้นตรงเนาะเหมือนกับที่เราเคยเรียนมาแล้วต้องนานละแล้วก็ความชันเป็นตรงนี้เลยนะที่วงไว้สีเขียวสีแดงตัวนี้นะครับ1ส่วน Ka แลมดา0กำลัง2ความชันกราฟมาดูการทดลองอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับเครื่องวัดการไฟฟ้าเป็นแบบดิจิตอลอ่านค่าได้ง่ายมากเดี๋ยวจะมีรูปให้ดูนะขวดปริมาตรขนาด100 ml บิ๊กเกอร์ขนาดเล็กปีเป็ดเพื่อตวงปริมาตรที่แม่นยำขวดฉีดน้ำเพื่อล้างหัววัดนะสารที่เราใช้มีอิเล็กโทรไลต์4ตัวทั้งหมดนี้จะแตกตัวเป็นไอออนได้นะกรดอ่อนอะซิติกพระเอกของเราจะหาค่า Ka ของเขาว่าเท่ากับเท่าไหร่แล้วก็ไฮโดรคลอริกโซเดียมคลอไรด์แล้วก็โซเดียมอะซิเตตทั้งหมดนี้มีความเข้มข้นเท่ากันนะครับ 0.010 โมลาร์คือ10คูณ10กำลังลบ3โมลาร์นั่นเองซึ่งความข้นไม่สูงเนาะดังนั้นไฮโดรคลอริกก็ไม่น่ากลัวนะครับความข้นมันไม่ได้สูงมากสักเท่าไหร่วันนี้การเจือจางเริ่มต้นมาทำแลบแล้วเข้าห้องแลบเนี่ยนะนักศึกษาต้องเจือจางสารก่อนทำยังไงครับนักศึกษาจะใช้ขวดปริมาตรขนาด100เห็นไหมครับตัวนี้นี่ครูซูมให้ดูนิดนึงเห็นไหมขนาด100 ml นะใช้ขวดนี้แหละแล้วก็ตรงแถวๆคอขวดจะมีขีดอาจจะเป็นสีแดงหรือสีขาวหรือสีอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้นะครับถ้าเติมของเหลวเข้าไปตามให้ได้ปริมาตรตามขีดตัวนี้จะได้ปริมาตรโดยรวมเป็น100 ml นะเบื้องต้นนักศึกษาใช้กรดอะซิติกนะความข้นตัวนี้เริ่มต้นก็คือ10คูณ10กำลังลบ3โมลาร์นะใช้ปิเป็ดมานะปิเป็ดเนาะ50 ml ใส่ไปสมมุติ50ครูเดาเอาประมาณตรงนี้นะครับแล้วจากนั้นก็เติมน้ำกลั่นให้ไปเรื่อยๆจนถึงขีดที่คอขวดตรงนี้ดังนั้นสารจะได้ปริมาตรรวมทั้งหมดเป็น100 ml โอเคไหมสิ่งที่ได้ตรงนี้แหละความข้นลดลงครึ่งหนึ่งละนะครับจาก 0.010 ก็เหลือ 0.005 โมลาร์เรียบร้อยนะก็คือตรงนี้นะครับสารตัวนี้จะมีอยู่100เนาะนักศึกษาก็ปิเป็ดออกมาครับจาก100ตรงนี้นะปิเป็ดมาแค่50ใส่ในขวดใบใหม่นะขวดปริมาตรใบใหม่ขนาด100เหมือนเดิมนะใส่50แล้วก็เติมน้ำกลั่นไปอีกนะครับจนถึงคอขวดตรงนี้ก็จะมีปริมาตรรวมเป็น100ดังนั้นก็ได้สารความเป็นข้นลดลงครึ่งนึงละจากเมื่อกี้เท่านี้เนาะ5คูณ10ลบ3แล้วก็สุดท้ายจะได้ 2.5 คูณ10ลบ3ทำไปอีกนะเจือจางแบบนี้ลักษณะเดียวกันก็จะได้ความข้นลดลงครึ่งหนึ่งและครึ่งหนึ่งตามลำดับนะครับดังนั้นนักศึกษาจะได้ความข้นทั้งหมด5ค่าครับเริ่มต้นตัวนี้1เจือจางอันที่2แล้วก็เจือจางอีกได้อันที่3แล้วก็อันที่4และอันที่5ได้5ความข้นด้วยกันนะจากนั้นทำไงต่อได้สารในขวดปริมาตรขวดต่างๆละนักศึกษาก็เทใส่ลงในบิ๊กเกอร์ขนาดเล็กก็พอนะก็คือตามนี้นะครับ1 2 3 4 5บิ๊กเกอร์ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นสมมติเป็นอะซิติก
แล้วก็นักศึกษาก็เดี๋ยวจะต้องเตรียมสารอีกนะครับสารอื่นก็อาจจะเป็นอะไรอิเล็กโทรไลต์ตัวอื่นนะครับก็จะมีบิ๊กเกอร์1 2 3 4 5บิ๊กเกอร์ด้วยกันนะครับเป็นประมาณนี้นะอันนี้พูดถึงกรดอะซิติกก่อนเราจะวัดค่าการนำไฟฟ้านะใช้เครื่องวัดค่าการนำไฟฟ้าขอให้นักศึกษาวัดจากความข้นต่ำไปสูงก่อนนะจดอุณหภูมิไว้ด้วยเพราะอุณหภูมิมีผลต่อค่าการนำไฟฟ้านะครับวัดจากอุณหภูมิโทษทีจะวัดจากความข้นต่ำไปหาสูงเพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนความข้นจะได้ไม่เกิดการคลาดเคลื่อนมากนะจากความข้นต่ำไปหาสูงมันไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่แต่ถ้าสูงไปหาต่ำเนี่ยมันต้องมีความผิดพลาดเข้ามาเกี่ยวข้องละนะนักศึกษาเห็นว่าเราจะมีตัวปรับช่วงเห็นไหมครับรูปข้างล่างนี้ช่วงปรับช่วงค่าการนำไฟฟ้าตัว L เนี่ยเนาะนักศึกษาเห็นว่าอันนี้หน่วยเป็นไมโครซีเมนต์เห็นไหมครับซีเมนต์ก็คือหน่วยของตัว L คือค่าการนำไฟฟ้านะจะเห็นมี3ช่วงด้วยกันตรงนี้นะครับนักศึกษาสามารถดันขึ้นไปหรือเอาไว้ตรงกลางตรงนี้หรือดันลงมาข้างล่างก็ได้เบื้องต้นขอให้นักศึกษาลองใช้ที่ช่วงพิสัยต่ำๆก่อน0 ถึง 200ก่อนก็คือเอาแท่งตัวนี้นะครับไว้ตรงกลางนะเอาเลื่อนไว้ตรงกลางแล้วก็ใช้ช่วงแคบๆนี้วัดก่อนนะครับเพื่อจะได้ตัวเลขที่มีความละเอียดของผลที่ได้มากขึ้นนะแล้วก็หลังจากนั้นถ้านักศึกษาพบว่าพอวัดค่าไปแล้วปุ๊บดูหน้าจอละหน้าจอจะเป็นประมาณนี้นะหน้าจอแบบนี้เลยเนาะถ้าค่ามันจะเกินตรงนี้นะครับเกินช่วงที่เราตั้งไว้แล้วเช่น0 ถึง 200มันเกินละเราก็ปรับช่วงนี้ให้มันเพิ่มขึ้นนะก็จะต้องลำดับต่อไปก็ต้องเป็น0 ถึง 2,000 ไมโครซีเมนต์เนาะแล้วถ้าเกิดว่ามันจะเกิน 2,000 อีกเราก็ต้องปรับไปเป็น0 ถึง 20,000 เลยนะครับเพื่อให้มันครอบคลุมค่าที่เราจะวัดได้ด้วยนะดังนั้นเริ่มต้นใช้ตัวน้อยก่อนเนาะ0 ถึง 200ก่อนนะครับก่อนวัดทุกครั้งเนี่ยเริ่มต้นในการวัดสารตัวแรกของเราในห้องแลบเนี่ยเราก็ต้องล้างก่อนนะนักศึกษาก็เอาหัววัดดำๆนี่เห็นไหมตัวนี้เป็นหัววัดนะนักศึกษาก็เอาหัววัดเนี่ยเอากระบอกฉีดน้ำนะครับมาฉีดไปที่หัววัดนะแล้วก็อันนี้เป็นบิ๊กเกอร์ที่รองรับของเหลวที่เราไม่ใช้นะก็จะเป็นน้ำที่ล้างหัววัดตัวนี้ไปอยู่ข้างล่างเรียบร้อยนะพอฉีดด้วยน้ำกลั่นไปละรอบหนึ่งเราก็ต้องเอาสารละลายที่เราจะวัดค่าตัวแรกก็คืออยู่ในบิ๊กเกอร์เนี่ยเนาะเทไปที่หัววัดตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อให้มันชุ่มหรือว่าอาบไปด้วยสารที่เราต้องการวัดค่าก่อนนะน้ำที่ติดตอนแรกจะได้หล่นไปข้างล่างด้วยนะครับโอเคดังนั้นนักศึกษาก็เทไปแต่ว่าอย่าเทไปเยอะมากนะไม่งั้นเดี๋ยวจะเหลือสารที่ใช้วัดค่าการนำไฟฟ้าเนี่ยเหลือสารน้อยนะน้อยเกินไปก็จะไม่ท่วมหัววัดตรงนี้นะครับนั้นใช้สารเทล้างไม่ต้องเยอะนะตอนแรกๆนะแล้วก็พอเปลี่ยนความข้นนักศึกษาไม่จำเป็นจะต้องใช้น้ำกลั่นฉีดนะครับจากขวดฉีดเนี่ยเนาะถ้าเป็นสารชนิดเดียวกันแล้วเพิ่มความข้นไปเรื่อยนักศึกษาไม่ต้องใช้น้ำกลั่นฉีดนะใช้ความข้นถัดไปเนี่ยเอามาล้างนิดนึงก็พอละล้างลงในบีเกอร์เปล่าๆข้างล่างนะโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำกลั่นนะครับเพราะว่ามันเป็นสารชนิดเดียวกันเพียงแค่เพิ่มความข้นเท่านั้นเองแต่ถ้าจะเปลี่ยนชนิดสารละลายเปลี่ยนชนิดอิเล็กโทรไลต์เนี่ยขอแนะนำให้ใช้น้ำกลั่นฉีดไปก่อนนะเพราะว่าเราจะเปลี่ยนชนิดนะเนาะแล้วหลังจากนั้นถึงจะเอาตัวแรกที่ความข้นต่ำๆมาล้างตรงนี้หัววัดนะครับลงไปในภาชนะรองรับด้านล่างนะพอทำอะซิติกเสร็จปุ๊บนะก็ทำอีก3ตัวครับก็คือไฮโดรคลอริกโซเดียมคลอไรด์และก็โซเดียมอะซิเตตก็จะครบทั้ง4สารนะครับแล้วก็พอวัดทั้งหมดเสร็จละขอให้นักศึกษาเอาน้ำกลั่นฉีดหัววัดตรงนี้นะแล้วก็สุดท้ายก็เอาทิชชู่ซับให้มันแห้งด้วยนะครับเพื่อจะได้พร้อมใช้งานในต่อไปมาดูผลที่เราจะต้องบันทึกถ้าเกิดว่าในคู่มือของเราเนี่ยนักศึกษาเห็นว่าหัวตารางจะเป็นค่าการนำไฟฟ้าตัวนี้คือตัว L เนาะค่าการนำไฟฟ้าคือตัว L นะครับไม่ใช่ตัวแลมด้านะ
ตัว L นะค่ากำลังไฟฟ้านะครับก็จะมีสาร4ตัวเนาะที่เราวัดค่าได้อันนี้ความเข้มข้นหน่วยเป็นโมลาร์นะแนวโน้มจะเป็นยังไงในขณะที่เราทำการวัดเนี่ยขอให้ดูแนวโน้มไปด้วยจะเป็นแบบนี้นะก็คือว่าถ้าความเข้มข้นมากขึ้นนะอันนี้ความเข้มข้นต่ำเนาะแล้วก็ข้างล่างความเข้มข้นสูงขึ้นถ้าความเข้มข้นมากขึ้นจะได้ค่าการนำไฟฟ้าที่มากไปด้วยดังนั้นจากบนลงล่างนี้จะต้องมีค่ามากขึ้นทุกสารเลยทั้ง4ตัวนะอุณหภูมิห้องจดไปเช่น 30.4 องศาเซลเซียสนะครับทศนิยมก็จะเป็น1ตำแหน่งแบบนี้คอลัมน์บรรยากาศก็จดไปแล้วก็ค่าที่ของเซลล์ทุกคนใช้เหมือนกันเลยนะครับ1ต่อเซนติเมตร1เซนติเมตรกำลังลบ1นั่นเองเขียนไปในรายงานเลยแบบนี้เลยนะทุกคนใช้เหมือนกันนะครับครูไฮไลท์ทำสี่เหลี่ยมมาแล้วเรียบร้อยนะสิ่งที่เราจะวัดได้เนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นแบบนี้สิอันนี้คือในคู่มือนะก็จะเป็นค่าการนำไฟฟ้าโดยเป็นมิลลิซีเมนใช่ไหมแต่ว่าเครื่องดิจิตอลที่เราใช้วัดวันนี้มันจะได้หน่วยเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมครับไมโครซีเมนต่อเซนติเมตรซึ่งไมโครซีเมนต์ต่อเซนติเมตรนี้เป็นหน่วยของ L คูณกับเซตาคือหน่วยของแคปปานั่นเองนะอันนี้คือหน่วยของแคปปาดังนั้นหัวตารางเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นตัวแคปปาได้เลยหน้าถัดไปตรงนี้เห็นไหมอันนี้คือในหนังสือเป็นอย่างนี้ก็จริงแต่ว่าเราจะที่วัดได้จากเครื่องเนี่ยนะมันไม่ใช่ตัว L นะครับทุกคนฟังชัดๆนะมันจะเป็นหน่วยนี้ใช่ไหมหน่วยนี้จะเป็นหน่วยของตัวแคปปานะดังนั้นนักศึกษาเขียนรายงานเนี่ยเขียนเป็นแบบนี้เลยนะครับเปลี่ยนหัวรายงานเป็นแบบนี้เลยหัวตารางเป็นแบบนี้เลยค่าแคปปาโดยเป็นไมโครซีเมนต์เปอร์เซนติเมตรของสารทั้ง4ตัวนะแล้วก็บันทึกให้อยู่ในหน่วยนี้เลยนะอาจจะต้องคูณ 10 ยกกำลัง x เข้าไป10กำลังเลขอะไรสักอย่างเข้าไปนะแล้วสุดท้ายเราต้องเปลี่ยนตัวแคปปานี้ให้เป็นตัวโมลการไฟฟ้าหรือตัวแลมดาใช่ไหมครับทำยังไงตรงนี้เลยเปลี่ยน k ให้เป็นตัวแลมดาใช้10กำลังลบ10เข้าไปคูณเนาะแลมดาจะต้องมีหน่วยเป็นแบบนี้ซีเมนต่อโมลคูณกับเมตรกำลัง2นะโอเคนะนักศึกษาลองไปทำดูสิคิดได้เหมือนกับครูไหมครับตัวนี้ดังนั้นการคำนวณเห็นไหมเรามาถึงการคำนวณแล้วนะนักศึกษาก็จะได้ใช้สมการนี้ในการคำนวณซึ่งแคปปาเนี่ยนักศึกษาเห็นว่าแคปปาตัว k เนี่ยเนาะก็จะมีทั้งหมด5ค่าเนาะพิจารณาของกรดอะซิติกเป็นต้นเนาะแคปปาก็จะมี1 2 3 4 5 5ตัวแคปปา5ตัวเนาะแคปปามี5ตัวความข้นก็มี5ตัวใช่ไหมครับความข้น5ค่า1 2 3 4 5ดังนั้นแลมดานักศึกษาเขาจะได้5ค่าครับตรงนี้1 2 3 4 5ของกรดอะซิติกของอีกสารอีก3ตัวก็เช่นกันแต่ละตัวก็มี1 2 3 4 5ค่าของแคปปาโอเคนะแต่ว่าข้อ1เนี้ยนะเขาใช้พอตกราฟข้อ2ใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะข้อไหนนะข้อ1นี่แหละเขาให้พอตกราฟนะครับนักศึกษาเขาจะได้ตัวแลมดาเรียบร้อยแล้วเขาให้พอตเทียบกับรากที่2ของความเข้มข้นใช่ไหมดังนั้นตารางของแลมดาเนี่ยครูแนะนำให้เพิ่มคอลัมน์ของรากที่2ความเข้มข้นไปด้วยก็ไม่มีอะไรนักศึกษาเพียงแค่เอาตรงนี้มาใส่รากที่2ก็ได้คอลัมน์ตัวนี้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาพอตแลมดาเห็นไหมครับตัวนี้ใส่หน่วยด้วยนะครูมักจะเจอว่านักศึกษาไม่ใส่หน่วยครับแลมดาเนี่ยแล้วก็จะโดนหักคะแนนดังนั้นครูกาดอกจันไว้เลยนะว่าแลมดาก็ต้องเป็นหน่วยของเขาด้วยนะครับก็นี่ไงหน่วยของแลมดานะแลมดาเป็นแกน y แล้วก็ไล่2ความเข้มข้นเป็นแกน x ใส่หน่วยมาด้วยนะ c หน่วยเป็นโมลาร์ใช่ไหมใส่ไล่2เข้าไปด้วยก็ไม่มีอะไรก็ทำหน่วยธรรมดานะนักศึกษาพอตกราฟของอิเล็กโทรไลต์3ตัวครับไฮโดรคลอริกโซเดียมคลอไรด์แล้วก็โซเดียมอะซิเตตครูไม่รู้เหมือนกันนะกราฟไหนจะอยู่ด้านบนไหนอันไหนอยู่ด้านล่างอันนี้ครูสมมุติขึ้นมานะครับสีเขียวสีส้มสีชมพูเป็นแบบนี้แล้วก็แต่ละเส้นนักศึกษาจะได้5จุดข้อมูลเห็นไหมครับ5จุดข้อมูลเพราะว่ามีความเข้มข้น5ค่าด้วยกันนะแล้วก็นักศึกษาจะต้องหาแลมดา0ของเอลไลท์ทั้ง3ใช่ไหมก็คือจุดตัดแกน y นั่นแหละลากมาเท่ากับเท่าไหร่ขอให้เขียนไปเลยนะครับว่าเท่ากับเท่าไหร่
ลากแล้วก็เขียนตัวเลขให้ครูเห็นเลยนะในกราฟในกระดาษกราฟสีเขียวๆนะครับว่าแลมด้าศูนย์เท่ากับเท่าไหร่จุดนี้เป็นเท่าไหร่โดยที่ไม่ต้องพลอตกราฟของอะซิติกแอซิดเห็นไหมครับเขาไม่ได้สั่งเห็นไหมเขาบอกว่าจะได้ค่าแลมด้าศูนย์ของอิเล็กโทรไลต์3ตัวนี้ใช่ไหมซึ่งไม่ใช่ของอะซิติกแอซิดนะครับแล้วก็เอามาบวกลบกันตามที่สีขีดเส้นใต้ตรงนี้เห็นไหมก็คือของไฮโดรคลอริกบวกกับของโซเดียมอะซิเตตลบกับของโซเดียมคลอไรด์ซึ่งห้อยส่วนพวกนี้ก็คือได้จากจุดตัดแกน y นั่นเองนะแล้วสุดท้ายก็จะได้ของแลมด้าศูนย์ของกรดอะซิติกพระเอกของเรานะข้อ 3 การคำนวณข้อ 3 นะครับเขาก็จะให้คำนวณค่า degree of ionization แล้วก็ค่าคงที่การแตกตัวของกรด Ka ของกรดอะซิติกที่เราสนใจเนาะเนื่องจากว่าแลมด้านี้มี 5 ค่าใช่ไหม1 2 3 4 5ของกรดอะซิติกใช่ไหมครับแลมด้ามี 5 ค่าแต่ว่าแลมด้าศูนย์เนี่ยนักศึกษาใช้ค่าเดียวไปเลยนะแลมด้าศูนย์ได้จากตรงนี้นะครับก็แทนค่าด้านล่างตัวนี้เลยเนาะแต่ว่าแลมด้านี้มี 5 ค่าเห็นไหมก็เลยจะได้อัลฟา5 ค่าด้วยกันนะ degree of ionization 5 ค่าด้วยกันเนาะดังนั้นนักศึกษาก็เอาอัลฟาเนี้ยแต่ละค่าเนี่ยมาแทนในสมการค่า Ka เห็นไหมครับในเมื่ออัลฟามี 5 ค่าความเป็นค้นก็มี 5 ค่าก็จะได้ Ka ทั้งหมด 5 ค่าครับเราก็เลยต้องหาค่าเฉลี่ยจาก 5 ค่าตรงนี้เนาะนักศึกษาหา Ka เฉลี่ยด้วยนะครับแล้วก็ Ka เฉลี่ยนี้เราจะเรียกว่า Ka จากการคำนวณนะซึ่งเดี๋ยวจะไป Ka จากการคำนวณนี้จะเป็นจากข้อ 3นะซึ่งเราจะไปเปรียบเทียบกับ Ka ในข้อ4อีกทีอันนี้คือข้อ4ก็จะได้ค่า Ka จากกราฟอันนี้คือ Ka จากกราฟเนาะเป็นข้อ4นะครับเดี๋ยวจะเปรียบเทียบข้อ3กับข้อ4ซึ่งกันและกันว่า Ka เป็นยังไงกันบ้างเทียบกันข้อ4เขาบอกว่าหา Ka ได้อีกวิธีหนึ่งนะก็คือว่าใช้สมการนี้ในการพลอตกราฟดังนั้นนักศึกษาก็มีค่าแลมด้าแล้วใช่ไหมของกรดอะซิติกเนาะจากตารางเก่าๆใช่ไหมครับนี่ไงตารางแลมด้าของกรดอะซิติกมีทั้งหมด5 ค่านักศึกษาก็ลอกตรงเนี้ย5 ค่านี้มาใส่อีกตารางใหม่นะเป็นตารางตรงนี้ใช่ไหมอันนี้คือแลมด้าอย่าลืมหน่วยนะครับไม่งั้นโดนหักคะแนนเนาะหน่วยทั้ง3อันตรงนี้แล้วเราจะพลอต1ส่วนแลมด้าใช่ไหมเป็นแกน y นักศึกษาก็เอาเลยครับตรงนี้ไปตั้งหารด้วย1ก็ได้คอลัมน์นี้ออกมาไม่มีอะไรเนาะแล้วก็เอาความข้นนี้5 ค่าไปคูณกับแลมด้าก็ได้คอลัมน์นี้ออกมาโอเคไหมให้ตรงนี้เป็นแกน y ครับตัวนี้เป็นแกน x นะนี่ y อันนี้ x นะครับ y เท่ากับ m x บวก c นี่ไง y เท่ากับ m x บวก c เป็นสมการเส้นตรงสีเขียวเห็นไหมครับนักศึกษาจะได้จุดข้อมูลทั้งหมดสีส้ม1 2 3 4 5จุดด้วยกันแล้วก็ลากเส้นตรงเป็นแนวโน้มนะเอาเป็นเส้นตรงเลยเนาะแกน y คือ1ส่วนแลมด้าเห็นไหมครับแกน x คือ4แลมด้าตรงนี้แล้วก็หาสโลปทำไงสโลปคือเดลต้า y หารด้วยเดลต้า x นะครับอันนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก90องศาอันนี้นักศึกษาก็จะได้ละว่าตรงนี้จะเป็นสโลปให้เป็นตัว m ก็แล้วกัน m เท่ากับอะไร m เท่ากับตัวนี้เห็นไหม1ส่วน Ka แลมด้า0กำลัง2นะ m นี้ความชันหาได้เนาะจากกราฟกระดาษกราฟนี่ครูขอให้พลอตในกระดาษกราฟสีเขียวๆที่เป็นตารางๆเนาะจะได้อ่านสเกลได้แม่นยำนะครับความชันเราหาได้จากกราฟเนาะสร้างเดลต้า y หารด้วยเดลต้า x ครับแล้วดังนั้นแลมด้า0จากไหนแลมด้า0จากข้อนี้ครับข้อ2แลมด้า0รู้ค่า m รู้ค่าดังนั้นติดตัวแปรเดียวใช่ไหมครับก็คือ Ka ก็จะสามารถคำนวณค่า Ka ได้จากกราฟนั่นเองอันนี้คือค่า Ka ในข้อ4นะแล้วก็ในคำถามจะให้นักศึกษาเปรียบเทียบด้วย Ka ในข้อ4จากกราฟและ Ka ในข้อ3จากการคำนวณซึ่งเป็น Ka เฉลี่ยนะว่ามีค่าแตกต่างกันมากน้อยเพียงไหนนะครับมาดูการจบละการสรุปและวิจารณ์สรุปเราจะต้องสรุปตามวัตถุประสงค์ซึ่งเราเห็นว่ามี2ข้อใช่ไหมขอเน้นย้ำนะวัตถุประสงค์ของเราก็คือว่าเพื่อศึกษาการนำไฟฟ้าค่าการนำไฟฟ้าตัวนี้คือตัว L นะครับทุกคนไม่ใช่ตัวแลมด้านะอย่าเข้าใจผิด
เขาถามว่าตัว L นี้เป็นอย่างไรนะนักศึกษาก็อาจจะวิจารณ์ไปประมาณว่าถ้าความเข้มข้นเพิ่มนะครับค่าการไฟฟ้าหรือตัว L ก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยนั่นเองนะดังนั้นค่าการไฟฟ้า L แปลงเป็นตรงกับความเข้มข้นนั่นเองโอเคนะแล้วก็ค่า Ka ที่ได้เป็นไงคือวัตถุประสงค์ข้อ2ใช่ไหมครับนักศึกษาก็เขียนสรุปไปนะครับประมาณว่าค่า Ka เฉลี่ยเนี่ยที่ได้จากข้อ3เนาะKa เฉลี่ยจากข้อ3เนี่ยมีค่าเป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับค่า Ka ในข้อ4ที่ได้จากความชันกราฟนั่นเองนะแล้วก็วิจารณ์ให้เขียนว่าความคลาดเคลื่อนที่เกิดขึ้นเนี่ย Ka มันไม่เท่ากันเนี่ยเนาะมันเกิดจากอะไรนักศึกษาคิดเหตุผลทางวิทยาศาสตร์นะครับโดยห้ามโทษตัวเราเองห้ามโทษเพื่อนอย่าโทษว่าเราวัดค่าคลาดเคลื่อนเราวัดค่าผิดเราไม่ชำนาญไม่เชี่ยวชาญไม่มีประสบการณ์ไม่ได้อย่างนี้จะโดนหักคะแนนนะครับเราอย่าไปโทษตัวเองเราคิดเหตุผลในลักษณะอื่นที่เป็นไปได้นะยกตัวอย่างเช่นอุณหภูมิหรือสภาวะที่เราทดลองหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ห้ามโทษตัวเองเนาะของเสียวันนี้นักศึกษาเห็นว่าความข้นมันต่ำเนาะความข้นไม่ได้สูงมากแม้จะเป็นกรดไฮโดรคลอริกกรดแก่แต่ว่าความข้นมันต่ำนะครับดังนั้นเราเททิ้งซิงค์น้ำได้เลยแล้วก็เปิดน้ำก๊อกตามมากๆกรดอะซิติกก็นะเป็นองค์ประกอบของน้ำส้มสายชูใช่ไหมดังนั้นไม่น่ากลัวโซเดียมคลอไรด์ก็เป็นเกลือใช่ไหมครับโอเคนะโซเดียมอะซิเตตก็ไม่ใช่เกลือที่รุนแรงอะไรสักเท่าไหร่ดังนั้นนักศึกษาเททิ้งซิงค์น้ำได้เลยแล้วก็เปิดน้ำตามเยอะๆนะอย่าลืมตอบตาม3ข้อครูตรวจมาเนี่ยในเทอมก่อนๆเนี่ยนักศึกษาลืมตอบคำถามนี่โดนคะแนนเลยนะครับเพราะว่ากลุ่มเพื่อนๆเขาทำได้เนาะแล้วก็ในข้อ1เห็นไหมคำถามข้อ1เนี่ยเขาจะบอกว่าให้หาค่าจากแหล่งหนังสืออื่นๆดังนั้นนักศึกษาไปหาจากหนังสือเล่มไหนเขียน reference มาด้วยนะว่าในข้อ1เนี่ยเนาะว่าหนังสือมาจากหนังสือเล่มอะไรเช่น Physical Chemistry แต่งโดยท่านนี้อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับอ้างอิงมาด้วยนะหนังสืออะไรแล้วก็อย่าลืมเขียนเอกสารอ้างอิงที่ใช้ในการเขียน introduction บทนำหรือว่าส่วนอื่นๆที่เราใช้ลอกมาจากที่ไหนก็ดัดแปลงมาจากที่ไหนก็เขียนอ้างอิงด้วยนะครับโอเคครูหวังว่านักศึกษาน่าจะมีความพร้อมมากขึ้นในการทำ lab วันนี้นะส่วนเนื้อหาก็จะได้ไปเรียนในเลคเชอร์อีกทีนะครับครูไม่ซ้ำตัวนี้แล้วกันจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับโอเคงั้นเจอกันในห้องปฏิบัติการมีอะไรสงสัยก็ถามอาจารย์ผู้คุมได้เลยอาจารย์ยินดีอยู่แล้วทุกท่านนะสวัสดีครับ